เรียนรู้คำประสมความหมายของคำประสมคำประสมหมายถึงคำที่เกิดจากการนำคำมูลสองคำมาประสมกันทำให้เกิดคำที่มีความหมายใหม่ปู่จะมาบอกลักษณะของคำผสมให้เด็กๆได้รู้กันนะ 1. คำผสมต้องประกอบด้วย2ส่วนส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกอบหลักอีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนประกอบขยาย 2. ความหมายของคำที่นำมาผสมจะต้องไม่เหมือนกันใกล้เคียงกันหรือตรงข้ามกันมิฉะนั้นจะเป็นคำซ้อนมิใช่คำประสมคำประสมมีความหมายเฉพาะคำประสมมีความหมายจำกัดเฉพาะคำนั้นต้องมีความหมายตามคำหลักและคำประกอบเพื่อเป็นการเสริมความหมาย 2. คำประสมมีความหมายใหม่แต่จะแสดงในของความหมายของคำที่นำมาประกอบ 3. คำประสมมีความหมายย่อใจความแต่ยังแสดงในของส่วนประกอบหลัก 4.คำประสมมีความหมายแสดงลักษณะหรืออาการสถานที่ 5. คำประสมมีความหมายในเชิงอุปมาหรือการเปรียบเทียบให้เห็นว่ามีลักษณะอาการหรืออาการอย่างนั้นตัวอย่างคำประสมตัวอย่างคำประสมกล้วยบวกไม้รวมเป็นกล้วยไม้หมายถึงชื่อพันธุ์ไม้หลายชนิดและหลายสกุลในวงออคิสเคสรูปและลักษณะต่างๆกับบางชนิดเกาะต้นไม้อื่นบางชนิดเกาะหินปลาบวกดาวรวมเป็นปลาดาวหมายถึงดาวทะเลปากบวกก้ารวมเป็นปากกาหมายถึงเครื่องสำหรับขีดเขียนชนิดหนึ่งที่ใช้กับหมึกหรือสิ่งอื่นผีบวกเสื้อรวมเป็นผีเสื้อหมายถึงแมลงพวกหนึ่งมีปีกเป็นแผ่นมีสีต่างๆแม่บวกมดรวมเป็นแม่มดหมายถึงหญิงหมอผีหรือหญิงที่ใช้อำนาจเวทมนต์บังคับพูดผีให้ช่วยทำอะไรบางอย่างที่ผิดปกติธรรมดาได้รถบวกไฟรวมเป็นรถไฟหมายถึงรถที่พ่วงกันเป็นขบวนยาวขับเคลื่อนโดยมีหัวรถจักรลากให้แล่นไปตามรางเหล็กลูกบวกน้ำรวมเป็นลูกน้ำหมายถึง
ลูกอ่อนของยุงที่ยังอาศัยอยู่ในน้ำเมื่อแก่จะหลุดจากปลอกเป็นยุงหมาบวกวัดรวมเป็นหมาวัดหมายถึงผู้ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งตีนบวกการวมเป็นตีนกาหมายถึงใช้เรียกรอยย่นบนใบหน้าโดยเฉพาะบริเวณขอบตากาบวกน้ำรวมเป็นกาน้ำหมายถึงภาชนะสำหรับใส่น้ำต้มมีพวยและหูสำหรับหิ้วหรือจับComplain about